ได้ครับได้ครับมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับโอ้โหไซส์พอดีเลยครับมาแล้วครับตัวแรกของวันนี้ครับมีแต่ไซส์เนี่ยแหละครับโอ้เล็กแต่อ้วนนะครับมาแล้วครับแต้มแรกครับของวันนี้ครับเช้าครับมีตัวเป็นโดนครับหมายชะอำนะครับอยู่ที่ชะอำริมทางรถไฟนะครับแต้มแรกมาแล้วเดี๋ยวขอย้ำบันทึกภาพครับเดี๋ยวเจอกันครับกัดแล้วครับอุ้ยหลุดโอ้ยโอ้ยหลุดอีกแล้วโอ้อะไรวะหลุดอีกแล้วโอ้โหสวัสดีครับแต้มที่สองมาแล้วครับใช้กระดี่ครับใช้กระดี่ลากครับกบยางไม่กินแล้วใช้กระดี่ครับลากในคลองเนี่ยครับมันเป็นคลองระบายน้ำเนี่ยมีกระดี่เนี่ยครับลากค่อยๆลากเมื่อกี้ก็หลุดเป็นตัวครับได้แล้วครับ1 แต้มที่สองแล้วครับสวัสดีครับขอย้ำบันทึกภาพครับยอดไปแล้วครับลอกวิ่งแล้วครับเดี๋ยวเซตฮุกนะครับเซตฮุกอยู่แล้วครับอยู่ให้หลุดอีกแล้วโอ้อะไรวะกัดไม่ซ้ำเลยแม่
ตัวไม่น่าจะใหญ่ได้แล้วครับได้แล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหแต้มสวยเลยคลองลอกนะครับเป็นคลองลอกโอ้สดติ่งจริงๆเก๋เลยครับขอย้ำนึกภาพงานแต้มแล้วครับโอ้ยแต้มที่3แล้วของวันนี้แต้มที่3แล้วครับหมายข้างทางนะครับเดินจากริมถนนใหญ่เนี่ยครับมันเป็นคลองลอกสายสวยเลยเป็นคลองลอกนะครับเก็บปลาก่อนเก็บปลาก่อนครับมันเป็นคลองลอกนะครับ